ที่2ในเรื่องของคุณธรรมทั้งสองเงื่อนไขนั้นนำไปสู่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงสมุดบัญชีครัวเรือนเป็นบัญชีที่ใช้จดรายรับรายจ่ายสำหรับบุคคลหรือธุรกิจเพื่อให้ทราบถึงการเงินบัญชีครัวเรือนในชีวิตประจำวันระหว่างวันย่อมมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นหากเราทำบัญชีจะทำให้เราวางแผนใช้จ่ายอย่างรอบคอบวัตถุประสงค์ในการทำบัญชีครัวเรือนนั้นมี3 ข้อข้อที่1ก็คือสามารถที่จะวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างรอบคอบข้อที่2ทราบถึงรายได้และก็ค่าใช้จ่ายของตัวเองข้อที่3สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและลดออกได้ความเกี่ยวข้องระหว่างบัญชีครัวเรือนและเศรษฐกิจพอเพียงก็คือความพอประมาณนั้นก็คือในการใช้จ่ายอย่างพอประมาณความมีเหตุผล